นับสนุนโดยบริษัท IRPC จำกัดมหาชนครับในช่วงสุดท้ายเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องวินัยทางการเงินนะครับเพราะว่าถ้าตัวเลขหนี้ครัวเรือนหนี้ส่วนบุคคลนี่เพิ่มสูงขึ้นในภาวะที่เศรษฐกิจเนี่ยไม่ได้สวยหรูอย่างที่คาดการไว้อัตราเติบโตทางเศรษฐกิจ GDP เนี่ยทำไปทำมาถ้าเกิดช่วงกลางปีปลายปีเนี่ยสะดุดมีปัญหาจากต่างประเทศหรือแม้แต่ภายในด้วยกันเองนี่ก็จะกระทบต่อความสามารถในการผ่อนชำระนะครับต้องเรียนถามคุณสุรพลในฐานะที่เป็นผู้จัดการใหญ่ของบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติหรือเครดิตบูโรนี่เครดิตบูโรนี่ผมเข้าใจว่าตั้งหลังจากที่ประเทศไทยเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งเมื่อ 2540 มีที่มาที่ไปเป็นไงครับเครดิตบูโรถูกตั้งขึ้นตาม LOI ฉบับที่ 4 ครับของ IMF ใช่ไหมใช่ครับเขาบอกว่าประเทศไทยต้องมีศูนย์ข้อมูลกลางตรงนี้นะครับเพื่อรวบรวมข้อมูลเพราะว่าในวันนั้นเนี่ยสถาบันการเงินปล่อยกู้เนี่ยไม่รู้จักตัวตนของลูกค้ามากพอไม่รู้ว่านายคนนี้บริษัทนี้มีหนี้อยู่ที่ไหนชำระหนี้อย่างไรพอเราตั้งขึ้นมาณวันนั้นเนี่ยก่อนมีเครดิตบูโรเนี่ย NPL เราอยู่ที่ประมาณ 47%โอ้โหของเงินกู้เงินทั้งหมดก็ทำเอาระบบธนาคารประเทศไทยนี่เจ๊งไปเลยนะครับในยุคนั้นแล้วก็ปัจจุบันนี้ NPL เนี่ยก็ลดลงมาก็อย่างที่เรียนครับว่ามีเครดิตบูโรด้วยสถาบันการเงินมีความเข้มแข็งครับแล้วก็กระบวนการให้สินเชื่อมีความเข้มข้นมากขึ้นครับอย่างที่ท่านผู้ว่าการบอกครับวินัยจริงๆก็คือก่อนจะไปก่อหนี้เนี่ยเช็คสุขภาพตัวเองซะก่อนสุขภาพทางการเงินใช่ก็คือเช็คว่าถ้าฉันมีรายได้เท่านี้แล้วเรามีหนี้เก่าอยู่ผมมีคำถามแค่4ข้อนะครับถ้าเกิดใครจะไปขอกู้แล้วถ้าตอบได้ก็เดินไปขอกู้1กู้ครั้งนี้จะไปทำอะไรครับวัตถุประสงค์ต้องชัดเจน2กู้ครั้งนี้จะวางแผนใช้จ่ายยังไงจะใช้หนี้ยังไงใช้หนี้ยังไงครับกู้หนี้ก้อนใหม่นะก้อนที่3หนี้เก่าจะใช้ยังไงครับข้อที่4เอาหนี้เก่าบวกหนี้ใหม่แล้วถามตัวเองนะครับจะใช้ยังไงรวมแล้วไม่ควรจะเกิน40%ของรายได้ 10,000 บาทก็เต็มที่ 4,000 บาทผ่อนเดือนละ 4,000 20,000 ก็ 8,000 บาทใช่ที่จะต้องที่สูงสุดที่จะผ่อนได้มันไม่เคยมีใครใช้เอาหนี้ใหม่มาใช้หนี้เก่าแล้วรอดครับเราต้องยอมรับตรงนี้ก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยสถาบันการเงินต่างๆก็ต้องมาตรวจสอบกับคุณสุรพลว่าเขาจะดูว่าลูกหนี้เนี่ยมีหนี้เยอะไหม2ลูกหนี้รายนี้เคยมีประวัติค้างชำระไหม3ลูกหนี้รายนี้เนี่ยตอนถึงปัจจุบันเนี่ยยังไม่ไปจ่ายหนี้ที่ไหนคือค้างชำระจนถึงปัจจุบันครับแล้วเวลาเป็น NPL นี่เรียกว่าถูกแบ็คลิสต์หรือเปล่าหรือว่าจริงๆคือเป็น NPL มันต้องดูว่าสาเหตุมันมาจากไหนส่วนเขาจะได้สินเชื่อหรือไม่นะครับก็อย่างที่ผมเรียนครับเมื่อสัญญาไม่เป็นสัญญาเป็นหนี้ไม่ใช้หนี้เจ้าหนี้ก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะดำเนินการเพื่อให้ได้หนี้คืนก็ใช้กระบวนการทางกฎหมายไปครับแล้วแบ็คลิสต์นี่หมายถึงยังไงครับแบ็คลิสต์ไม่มีครับไม่มีนะครับมันมีแต่คนเคยค้างถ้าชำระคืนก็ชำระแล้วมันก็จะกลับมาเป็นบัญชีปกติครับก็มีบัญชี NPL กับบัญชีปกติบัญชีที่ค้างชำระกับบัญชีที่ปกติ2 อย่างนี้นะครับแล้วคุณระเทียนลูกค้าของทางธนาคารนี่ถ้าเกิดเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลอย่างที่เราพูดคุยของกรุงไทยตัวเลขค่อนข้างจะต่ำ 2.9 2.8% ใช่ไหมครับที่คิดว่าเป็นหนี้เสียโดยปกติเนี่ยสินเชื่อโดยรวมของสินเชื่อส่วนบุคคลทั้งระบบของประเทศไทยนี่มีปีหนึ่งมีมากน้อยแค่ไหนครับเม็ดเงินที่ปล่อยกู้กันผมคิดว่านะฮะหรือว่าส่วนแบ่งการตลาดของกรุงไทยตั้งกี่เปอร์เซ็นต์ผมคิดว่าของเราประมาณ 5% เรามี10,000 กว่าล้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย100%ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก2แสนล้าน200,000 กว่าล้านบาทประมาณ200,000 กว่าล้านบาทครับซึ่งก็ถ้าแล้วเทียบกับสินเชื่อทั้งระบบของเราก็เป็นล้านๆเนี่ยคุณสุรพลมีตัวเลขไหมฮะเป็นเซกเมนต์ส่วนบุคคลอย่างเดียวเดือน9เอาเดือน9นะครับข้อมูลที่ผมจับมาได้เมื่อเช้าเดือน9มีประมาณ 9.6 ล้านสินเชื่อทุกอย่างนะทุกอย่างนะครับทั้งที่ SME ไม่ SME นะครับบุคคลรวมหมดประมาณ 9.6 ล้านทั้งประเทศของเราเป็นเซกเมนต์หนึ่งของทางด้านสินเชื่อทั้งระบบแล้ว leasing ล่ะครับคุณอิสระมีสัดส่วนของสินเชื่อทั้งระบบสักเท่าไหร่วงเงินเยอะมากรถใหม่เนี่ยปีที่แล้วขาย1,400,000ถ้ากู้ 80% โดยมาตรฐานนะฮะก็ประมาณ1,100,000กู้คันหนึ่งเฉลี่ย500,000ก็500,000 กว่าล้านนี่เฉพาะรถยนต์ใหม่
รถยนต์ใช้แล้วปกติจะมียอดกู้มันครึ่งหนึ่งของรถใหม่ ครับ นั่นก็ประมาณ200,000 กว่าล้านนะฮะ 700,000 รวมกัน2เนี่ย800,000 ล้าน 800,000 ล้าน เช่าซื้อมอเตอร์ไซค์เนี่ย ครับ โดยเฉลี่ยเนี่ยก็คือซื้อสด ครับ 20%นะครับแล้วก็ไฟแนนซ์ประมาณ 80 ปีแล้วยอดขาย2 ล้าน คัน เพราะฉะนั้นเนี่ย100,000 คัน ก็วันกู้มัน1,600,000 คัน ครับ สมมุติเฉลี่ยคันหนึ่ง50,000-70,000เนี่ยอันนี้ก็ ตกสักเท่าไหร่แสนล้าน แสนล้าน แต่ข้อมูลเมื่อกี้บอกไม่อยู่ในระบบใช่ไหมคุณสุรพล คือ มอเตอร์ไซค์เช่าซื้อเขาให้กู้กันยังไงเนี่ย เช่าซื้อมอเตอร์ไซค์ ในประเทศ ที่เดี๋ยวเวลานี้นะครับ ครับ ก็คือผ่อนเอาตังค์มาดาวน์500 หรือไม่ดาวน์ 500 บาทเนี่ยนะออกมอเตอร์ไซค์ใหม่ได้หนึ่งคัน ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ แล้วผ่อนกันเดือนเท่าไหร่เท่าที่ทราบ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ที่แล้วครับ อัน คุ นี้ ณ ผม อิสระเป็นไง ตั้งข้อสังเกตอันนี้ ครับ คือลูกค้ากลุ่มนี้จะเป็นลูกค้ากลุ่มที่เราพูดถึงว่ารายได้10,000แล้วเกิดน้อยกว่านั้น ครับ นะครับซึ่งอาจจะมีหนี้อื่นด้วยนอกจากผ่อนมอเตอร์ไซค์ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีเจ้าหนี้หลายรายนะครับแล้วรายได้ค่อนข้างจำกัด วินัยการเงินก็อาจจะน้อยเนี่ย ครับ กลุ่มนี้ครับมีความเสี่ยงเรื่อง NPL สูง อืม ซึ่งดอกเบี้ยของมอเตอร์ไซค์ก็สะท้อนอยู่แล้ว ครับกี่เปอร์เซ็นต์ครับเท่าที่ติดตาม โอ้โหเมื่อก่อนนี่ 3% แฟลตต่อเดือนลดลงเหลือ 36%ต่อปี เหลือลดเหลือ 2.5 ลดเหลือ 2%ตอนนี้ ครับ ก็ยัง 24% แฟลตต่อปี ซึ่ง 24% แฟลตนี่ตกประมาณ 40% ลดต้น ลดต้นลดดอกนี่กลายเป็น40 กว่าเปอร์เซ็นต์ ถ้ามัน 40 แสดงว่ามันต้องเสียเยอะ ถึงต้องคิดดอกเบี้ยสูงขนาดนี้ เพื่อจะ ถูกไหม ชดเชยความเสี่ยง ครับ ครับ แต่ว่าทั้งหมดนี้ไม่มีข้อมูลอยู่ในระบบ เพราะว่าผู้ประกอบการเขาปล่อยกู้กันไงครับเท่าที่ทราบ ก็มีผู้เล่นรายใหญ่ที่ปล่อยกันอยู่แล้วก็แลกข้อมูลกันเอง หรือว่ามีข้อมูลเก่าของตัวเอง ซึ่งหมายถึงคนขายรถมอเตอร์ไซค์เอเย่นรถมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ย ดีลเลอร์ขายเองไฟแนนซ์เองก็เยอะ ครับ แต่วันนี้ก็ยังตามที่คุณสุพลเรียนนะครับ คือเริ่มมาเข้าแถวเข้าสมัครเป็นสมาชิก NCB มา ก็แสดง ตรวจสอบข้อ ว่า มูล ครับ มันส่อให้เห็นว่าน่าจะมีประเด็นเรื่องประวัติเครดิต แล้วก็ปัญหาเรื่อง NPL เริ่มมีปัญหาต้องมาเช็คก่อนแล้วปล่อยกู้ ครับ มีสมาชิกเท่าไหร่ที่เกี่ยวข้องกับรถมอเตอร์ไซค์ ตอนนี้มีสมาชิกที่เป็นมอเตอร์ไซค์ประมาณสัก 20 กว่ารายครับแล้วก็มีรายใหญ่ ๆ ในภาคตะวันออกรายใหญ่ ๆ ทางภาคใต้ ครับ นะครับภาคเหนือยังไม่มี ส่วนใหญ่เป็นผู้จัดจำหน่าย ครับ แล้วก็ คือขายเองปล่อยเอง ขายเองปล่อยเอง แล้วก็มี ซึ่ง สาขา 3-40 สาขา แล้วแบบนี้ทางด้านการบริหารจัดการความเสี่ยงนี่โดยทั่วไปจะมีปัญหาไหมเท่าที่ บางคนนี่ต้องเรียนอย่างนี้นะครับ อย่างรายที่ผมไปพบ ครับ เนี่ยปล่อยทำธุรกิจเช่าซื้อมอเตอร์ไซค์ก็จริงนะครับ ลูกจบอังกฤษนะ เหรอครับ ครับ ตกลงเขากำไรขายมอเตอร์ไซค์มากกว่า หรือกำไร เช่าซื้ออยู่แล้ว จากเช่าซื้อ เช่าซื้ออยู่แล้วครับ เพราะ40 กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม จริงๆต่างจังหวัดเนี่ยที่รวยๆกันเป็นร้อยเป็นพันล้านเนี่ย ครับ ก็คือจากการปล่อยสินเชื่อออย่างเงี้ยฮะสินเชื่อ personal loan สินเชื่อเช่าซื้อรถมอเตอร์ไซค์หรือสินเชื่อเช่าซื้อที่ไม่ต้องขึ้นอยู่กับกฎเกณฑ์แบงก์ชาติเนี่ย ครับ ก็เป็นเจ้าของปล่อยเองเนี่ยรวยมาก เห็นไหม ถึงแม้ตอนนี้จะดอกเบี้ยจะลงมาแล้วก็ยังกำไรดีอยู่ แต่ก็ยังไม่ได้เป็นสมาชิกของคุณอิสระใช่ไหมสมาคมยังไม่ได้เป็นบริ อัน ษั นี้ ท จะ ลิสซิ่งโดยตรง เขาจะไม่เข้าสมาชิกฮะ ครับ แล้วถ้าแบบนี้เนี่ยอย่างนั้นคุณศิลาก็คุณสุรพลจากเครดิตบูโรก็มีฐานข้อมูลบ้างแหละ20 กว่ารายที่ มีครับ เข้ามา มีครับ ได้ครอบคลุมสักกี่เปอร์เซ็นต์ของทั้งหม ผ ด มว่ายังไม่เยอะครับยังน้อย ไม่เยอะ อยู่ สิ่งที่เราอยากได้เวลานี้คือ ฐานข้อมูลที่เป็นของธนาคารเพื่อการเกษตร ครับ ซึ่งธนาคารเพื่อการเกษตรก็มาคุยกับเรา แล้วก็อยากจะเข้ามา กี่ครัวเรือนที่อยู่ในธนาคารเพื่อการ เป็นบัญชีดีกว่าครับเขามีประมาณ 15 ล้านบัญชี ตอนต้นคุณสุพลพูดบอกว่าเครดิตบูโรมี แต่ 44 ล้าน 80 มี 80 กว่าสมาชิก มี 80 สมาชิก มีอยู่ 34 ล้านบัญชี 34 ล้านบัญชี ครับ นะครับ ขณะที่ทกสนี่ยังไม่ได้อยู่ในระบบเดียวกัน ครับถ้าบวกเข้ามาอีก 15 ล้านก็นั่นแหละครับ จะเห็นภาพรวมของ ทั้งหมด สถานะของ ทั้งหมด เครดิตของประเทศไทยคนไทย ทั้งหมด ครัวเรือนไทยเนี่ยนะค ครั รับ บ สุดท้ายนี่ต้องให้คุณสุรพลแนะนำนึงว่าบทเรียนจากในอดีตวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้งก็10 กว่าปีมาแล้วเนี่ย ครับ สาเหตุอันหนึงก็มาจากไม่มีวินัยทางการเงิน ทั้งในระดับบุคคลธรรมดา ระดับบริษัท ครับ และระดับการบริหารประเทศภาพใหญ่ด้วย ครับ การเงินการคลังเนี่ยวันนี้เนี่ยเราควรจะใช้ประโยชน์จากเครดิตบูโรยังไงครับสำหรับประชาชนทั่วไปก่อน สิ่งที่เรารณรงค์มาในปี ครับ ที่ผ่านมาคือว่าก่อนที่จะไปพบปะหรือไปคุยกับสถาบันการเงินเนี่ย ครับ นะครับตรวจสอบตัวเองคือรู้ตัวเราซะให้เรียบร้อยก่อน ว่าขีดความสามารถของเราเนี่ยเราจะก่อหนี้ได้เพิ่มไหมเรามีรายได้เท่านี้เราควรจะมีเงินออมไหม ครับ ท่านผู้ว่าการเนี่ยท่านพยายามจะเน้นว่าออมก่อนกู้ได้ไหม ครับ นะครับแล้วก็หรือว่าคิดก่อนจะใช้ได้ไหม ครับ ผมตั้งคำถามง่ายๆเนี่ยครับทำไมเราต้องมีกระเป๋ามากกว่า7 ใบทำไมเราต้องมีรองเท้ามากกว่า7 คู่ ครับ
ทำไมเราต้องมีเน็กไทมากกว่า 20 เส้น อันนั้นคือ เราประหยัดได้ไหม ฟุ่ม ถ้าเรา เฟือย ไม่ออม ครับ ไม่ออมมันก็จะมีปัญหาแบบนี้พอ ค จะ รับ ไปถึงสถาบันการเงินเขาก็จะมีเกณฑ์ เพราะเขาเคยได้รับบทเรียนมาแล้ว ครับ ใช่ไหมครับเพราะเราไม่ไปถึงเกณฑ์เขาเราก็ย่อมไปเอาเงินของเขามาไม่ได้ ครับแล้วสรุปตัวเลขที่มีอยู่ในมือวันนี้คุณสุรพลเป็นห่วง หรือไม่อย่างไรว่าสัญญาณหนี้ครัวเรือนเนี่ย ผมเป็นห่วง อันตราย อยู่อย่างเดียว ครับ ยังห่วงอยู่สินเชื่อก็คือกลุ่มที่เป็นสินเชื่อส่วนบุคคล รายได้ ที่กู้เป็นก้อนผ่อนเป็นงวด ครับ แล้วก็เป็นกลุ่มที่มีรายได้ต่ำกว่า 10,000 บาทลงมา โดย ครับ เฉพาะแบบประเภท 5-6,000 บาทลงมานะครับแล้ววันนี้ยังจะคิดว่าจะแก้ไขปัญหาด้วยการไปกู้ก้อนใหม่มาจ่ายก้อนเก่า ครับ อันนี้ละอันตรายสุดๆ ครับ คุณละเทียนมีบทเรียนอะไรให้กับท่านผู้ชมไหมครับ เรื่องของวินัยทางการเงิน ก็ สั้นๆ ถ้าเป็นคำแนะนำผมก็ต้องบอกว่าดอกเบี้ยของทั้งเครดิตการ์ดแล้วก็สินเชื่อส่วนบุคคลสูงมาก ครับ ถ้าใช้ระยะยาวเนี่ยผมไม่คิดว่าทำธุรกิจหรือว่าไปหา ผิดประเภท เงินรายได้ยังไงที่จะมา ใช่ จ่ายดอกเบี้ยสูงระดับนี้ได้ ครับ ถ้าใช้ก็คือใช้ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ด้วยความจำเป็นอันเนี้ยผมว่าโอเค ครับ แต่ถ้าต้องการจะใช้ระยะยาวเนี่ย ไม่เหมาะสม ไม่เหมาะสม ครับ แล้วสุดท้ายคุณอิสระคิดว่าสัญญาณอันตรายเป็นไงครับตัวฟังดูตัวเลขแล้วอันตรายจริงหรือไม่ในความเห็น ครับก็เป็นกลุ่มลูกค้าที่มีรายได้ค่อนข้างน้อยนะฮะ11,000หรือว่าน้อยกว่านั้น ครับ แล้วเข้ามาผ่อนรถผ่อนมอเตอร์ไซค์ที่ว่าเนี่ยกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ต้องจับตาดูนะครับ เพราะว่ากลับมาที่ว่าวินัยการเงินอาจจะน้อย ครับ นะความสามารถในการชำระหนี้น้อย และมีเจ้าหนี้มาก ครับ นี่ครับคือความเสี่ยง ครับค่ำคืนนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้ว ก็ขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้ง 3 ท่านนะครับ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ